หลังครับจุกหลังจุกไอ้ลูกตัวข้างหลังเลยครับตัวนี้ไปครับไปขนาดเลยครับใจอะไรครับเสียงกลางครับเบิ้งใกล้ๆเลยตัวนี้เอ้ยตัวใหญ่ครับยกตัวข้างหลังเลยใจครับใจร้ายครับใจร้ายอันนี้จะเอามาเห็นเบิ้งครับเบิ้งเนาะเดินเป็นยังไงเป็นคำครับเป็นคำครับมันครับครับโอ้ตัวใช่เลยครับอาจจะเป็นเสียงกลางครับผมเพิ่งไกลๆครับเสียงกลางครับใจครับอ๋อข้ามกระไรครับผมครับครับบ่ครับเอฟ16เขาโอ้F16เขาบ่ได้ออกล้นครับสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม